สวัสดีครัสวัสบดีครับสวัสดีสวัสดีค่ะค่ะครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้พวกเราเบเกอร์แมคเคนซี่ครับจะมาคุยกันเรื่องของหน้าที่ในการรายงานธุรกรรมนะครับของผู้ประกอบอาชีพบางอาชีพภายใต้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศ2542นะครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนครับผมยุทธนาศิวรักษ์ครับพาร์ทเนอร์ครับและโคเฮดของ Compliance and Investigation ของ Bangkok Office ครับ สวัสดีค่ะณภธรทัศนัญชลีเติมกลิ่นจันทร์ค่ะSenior Associate ของทีม Compliance ค่ะสวัสดีค่ะหฤทัยชัยเสนีค่ะ Associate จาก Compliance and Investigation ค่ะสวัสดีครับพงศ์ธรจิตตาพินิจมาศครับ Associate จากทีม Compliance and Investigation ครับครับขอบคุณครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะคุยกันเรื่องของพื้นฐานของกฎหมายปราบปรามการฟอกเงินซะก่อนนะครับอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากฎหมายปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยก็มีออกมาเพื่อที่จะป้องกันมิให้มีการนำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดไปกระทำความผิดต่อนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องว่ากฎหมายปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยก็ออกมาเพื่อป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตามชื่ออยู่แล้วนะครับ ทีนี้การป้องกันกฎหมายปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยมีขึ้นไว้เพื่ออะไรในบางส่วนที่เกี่ยวกับธุรกิจเราก็จะมาคุยกันเรื่องของหน้าที่ในการทำรายงานธุรกรรมต่อสำนักงานปราบปรามการฟอกเงินสำหรับผู้ประกอบอาชีพบางอาชีพนะครับทั้งนี้นะครับผู้ประกอบอาชีพบางรายอาจจะเข้าใจว่าหน้าที่ในการรายงานทำธุรกรรมเนี่ยในเรื่องของกฎหมายปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินเท่านั้นซึ่งความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ยครับเราจะมาทำความเข้าใจกันวันนี้ว่า จริงๆแล้วกฎหมายปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยได้กำหนดหน้าที่นะครับให้ผู้ประกอบอาชีพบางรายที่ไม่ใช่สถาบันการเงินเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการทำรายงานทางธุรกรรมเวลาไปทำธุรกรรมทางการเงินที่มีมาตรฐานตามที่สำนักงานปปงกำหนดไว้ที่เราเรียกว่า threshold ว่าตัวเงินถ้าเกิดมีการทำธุรกรรมเกินกว่าตัวเงินเท่าไหร่ต้องทำรายงานหรือกรณีที่มีพฤติกรรมสงสัยและเกี่ยวข้องกับความผิดมูลฐานก็ต้องมีการทำธุรกรรมให้สำนักงานปปทราบ เราจึงจะมาพูดถึงหน้าที่ของผู้ประกอบอาชีพที่เป็น non financial sector ในวันนี้นะครับว่าเหตุใดปปงเนี่ยสำนักงานปปงถึงต้องการให้มีการทำรายงานเพราะว่าเมื่อมีกรณีการทำธุรกรรมที่ใช้เงินสดจำนวนมากหรือจนสดที่มีจำนวนเงินเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเป็นธุรกรรมที่มีเหตุสงสัยเป็นเหตุธุรกรรมที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ากระทำเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายปราบปรามการฟอกเงินหรือธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดมูลฐานเช่นความผิดเกี่ยวกับการลักลอบหนีศุลกากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรหรือกฎหมายความผิดที่เกี่ยวกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาอันนี้ลักษณะเป็นทางการค้าเป็นต้นธุรกรรมเหล่านี้แหละครับหรือความผิดมูลฐานเหล่านี้แหละครับที่ผู้ประกอบอาชีพเนี่ยต้องคำนึงว่าเรามีหน้าที่ในการทำรายงานธุรกรรมต่อสำนักงานปปงอันนี้เราจะลงไปรายละเอียดนะครับว่าภายใต้กฎหมายการปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยกำหนดให้ผู้ประกอบอาชีพใดบ้างที่ไม่ใช่สถาบันการเงินเนี่ยมีหน้าที่ต้องรายงานธุรกรรมต่อสำนักงานปปงครับก็ตัวอย่างของผู้ประกอบอาชีพที่เป็น non financial sector นะคะยกตัวอย่างก็จะมีผู้ค้าหรือผู้ประกอบอาชีพค้าอัญมณีเพชรพลอยทองคำซึ่งรวมไปถึงผู้ที่ค้าเครื่องประดับต่างๆที่มีส่วนประกอบเป็นอัญมณีเพชรพลอยหรือทองคำมีผู้ประกอบการอาชีพการค้าหรือให้เช่าซื้อรถยนต์ผู้ประกอบอาชีพเกี่ยวกับนายหน้าหรือตัวแทนการขายอสังหาริมทรัพย์แล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบอาชีพค้าของเก่าซึ่งเป็นการค้าของเก่าตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการขายทอดตลาดและการค้าของเก่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจริงๆเรามุ่งเน้นไปที่การควบคุมผู้ประกอบอาชีพที่เป็นนิติบุคคลแต่อย่างไรก็ตามในธุรกรรมที่มันมีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยทางสำนักงานปปงก็ยังสามารถที่จะออกหนังสือไปยังผู้ประกอบอาชีพที่ไม่เป็นนิติบุคคลหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาเพื่อให้รายงานการทำธุรกรรมที่มีความเหตุอันน่าสงสัยแก่สำนักงานปปงได้เช่นเดียวกันค่ะครับเมื่อเราเข้าใจหน้าที่ในการรายงานการทำธุรกรรมแล้วนะครับเราก็จะไปพูดกันถึงเรื่องของสิ่งที่ผู้ประกอบอาชีพตามกฎหมายปราบปรามการฟอกเงินจะต้องปฏิบัติตาม4ประการนะครับในเรื่องที่จะต้องประกอบไปด้วย KYC Know Your Customer CDD Customer Due Diligence รวมไปถึงการกำหนดนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงในการฟอกเงินและก็การฝึกอบรมพนักงานเชิญเลยครับครับผมสำหรับหน้าที่แรกเลยนะครับก็คือการจัดให้ลูกค้าแสดงตนหรือว่าการทำ KYC Know Your Customer นั่นเองครับการทำ KYC นะครับก็คือการที่ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ย
จะต้องขอข้อมูลต่างๆของลูกค้านะครับเพื่อให้ทราบว่าลูกค้าที่มาทำธุรกรรมกับเรานั้นคือใครซึ่งกฎหมายก็กำหนดเงื่อนไขนะครับสำหรับการทำ KYC ของลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าที่มีการทำธุรกรรมเป็นครั้งคราวแตกต่างกันไปนะครับหลังจากที่หลังจากที่ผู้ประกอบธุรกิจได้ข้อมูลจากการทำ KYC มาแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปสู่หน้าที่ที่สำคัญที่2นะครับนั่นก็คือการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงของลูกค้าหรือว่า customer due diligence ครับซึ่งการทำ customer due diligence ก็คือการกระบวนการนะครับเพื่อตรวจสอบว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยจากลูกค้าเนี่ยนะครับมีความถูกต้องน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนอย่างไรลูกค้ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือไม่นะครับซึ่งกฎหมายนะครับก็กำหนดวิธีการทำcustomer due diligence เนี่ยครับของลูกค้าที่พบหน้ากันแตกต่างจากลูกค้าที่มีการทำธุรกรรมผ่านทางช่องทางออนไลน์แล้วก็มีการกำหนดความเข้มข้นของการทำ customer due diligence แตกต่างกันไปแล้วแต่ลักษณะของการทำธุรกรรมด้วยครับค่ะสำหรับหน้าที่ที่3นะคะที่ผู้ประกอบธุรกิจจะต้องทำก็คือการกำหนดแล้วก็ดำเนินการตามนโยบายภายในนะคะที่เกี่ยวกับการประเมินบริหารแล้วก็บรรเทาความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินด้วยนะคะโดยนโยบายที่พูดถึงเนี่ยควรจะต้องประกอบด้วยขั้นตอนที่ชัดเจนเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงที่เกี่ยวกับการฟอกเงินของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับลูกค้าหรือว่าในการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้าที่คุณพงษ์ธรพูดถึงนะคะตัว KYC กับ CDD นะโดยตัวนโยบายเนี่ยอย่างน้อยนะคะควรจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ควรจะต้องมีความสัมพันธ์สูงสุดซึ่งหมายความว่าตัวผู้บริหารระดับสูงเนี่ยควรจะต้องเป็นคนที่อนุมัติแล้วก็ออกตัวนโยบายนี้ขึ้นมานอกจากนี้ก็จะต้องสื่อสารให้กับพนักงานทุกคนในบริษัทได้ทราบถึงตัวนโยบายนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ควรจะต้องมีการทบทวนตัวนโยบายอยู่เป็นระยะนะคะเพื่อให้นโยบายเนี่ยมีความเป็นปัจจุบันอยู่เสมอค่ะส่วนหน้าที่สุดท้ายนะคะก็จะเป็นหน้าที่การจัดให้มีการเทรนนิ่งซึ่งจริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยค่ะตัวสำนักงานปปงเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องจัดเทรนนิ่งให้กับผู้ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามฟอกเงินทีนี้ตัวผู้ประกอบอาชีพเองเนี่ยค่ะก็มีหน้าที่ต่อมาที่จะต้องเทรนพนักงานภายในบริษัทให้ทั่วกันให้รับรู้ถึงสิ่งที่ต้องทำตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ซึ่งการเทรนนิ่งเนี่ยควรจะทำให้ครบทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทีมแมネจเมนต์เองหรือทีมผู้บริหารเป็นกลุ่มคนที่จะต้องรู้เรื่องนี้เช่นกันในการวางนโยบายหรือกำหนดการหรือว่าควบคุมดูแลการเกี่ยวกับการจัดการการฟอกเงินภายในบริษัทแล้วก็รวมไปถึงตัวพนักงานต่างๆที่จะต้องพบเจอกับลูกค้าในชีวิตประจำวันในการทำงานต่างๆด้วยค่ะเราก็จะเห็นภาพแล้วนะครับว่าหน้าที่ในการรายงานธุรกรรมให้กับสำนักงานปปงรวมไปถึงสิ่งที่ผู้ประกอบอาชีพต้องดำเนินการทั้ง4ประการที่กล่าวมาเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบอาชีพใน non financial sector เนี่ยต้องทราบและปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายทั้งนี้สิ่งที่ต้องดำเนินการ4ประการเนี่ยนอกจากจะช่วยให้ดำเนินการตามกฎหมายแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของการที่เราจะปฏิบัติตาม compliance ของบริษัทที่จะป้องกันไม่ให้บริษัทนิติบุคคลต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรการฟอกเงินด้วยเพราะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยบริษัทก็คงจะต้องรีบไปทบทวนในเรื่องของการดำเนินการดังกล่าวรวมถึงการเทรนนิ่งพนักงานร่วมมือกับสำนักงานปปงที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายการปราบปรามการฟอกเงินนะครับสำหรับวันนี้พวกเราBaker McKenzieก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับ